เอาอะไรมาผิดหวังลมเย็นลมแรงและสวยเข้ากับบ้านมากราคาเบาแต่ได้ของดีของคุ้มพัดลมตั้งพื้นของ SCE Part ดีไซน์สวยมินิมอลน้ำหนักเบามาพร้อมคู่มือภาษาไทยประกอบง่ายผู้หญิงก็ประกอบได้ตัวเครื่องเขามีมอกมั่นใจปลอดภัยให้ลมเย็นลมแรงได้ทั่วถึงเพราะหน้าเขากว้างถึง16นิ้วแล้วมีถึง5ใบพัดแล้วเนี่ยปรับความแรงได้ถึง3ระดับจะปรับเงยขึ้นด้านบนหรือก้มลงด้านล่างก็สามารถปรับได้ชอบสูงชอบต่ำแค่ไหนสามารถปรับได้เพียงแค่กดด้านหลังสูงได้เยอะมากเทียบกับใบเฟิร์นให้ดูเขายังสามารถล็อกได้หลายระดับด้วยนะพูดจากใจเลยว่าเป็นพัดลมที่คุ้มค่ามากบ้านเย็นสบายและยังดูดีด้วยใครไม่อยากพลาดของดีพิกัดอยู่ด้านล่าง